คุณผู้ชมครับล่าสุดทางเพจบิ๊กเกรียนนะครับก็ได้โพสต์แบบนี้ครับว่าบิ๊กเกรียนเสิร์ฟข่าวเช้าด้วยเอกสารลับค่ะโดยใต้โพสต์นี้เองนะครับทางเพจนี้ก็ได้เขียนรายละเอียดด้วยนะครับว่า84ปีก่อนเวลาอาจเปลี่ยนผ่านแต่ความคิดกลับหยุดนิ่งเอกสารลับลงวันที่6มีนาคมพศ2484ซึ่งจัดทำขึ้นในยุคที่ฝรั่งเศสยังทำหน้าที่ผู้ปกครองอินโดจีนได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าฝ่ายเขมรพยายามเสนอภาพให้ไทยเป็นชาติเลือดร้อนพร้อมทั้งร้องขอให้ยุติการปะทะโดยเหตุผลว่าวันเกรงความรุนแรงจะลุกลามทว่าหากอ่านระหว่างบรรทัดจะเห็นว่านี่ไม่ใช่ความห่วงใยต่อสันติภาพหากจะเป็นการใช้ความสงบของฝ่ายตรงข้ามเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้ตนเองไทยอาจถูกกล่าวหาอย่างสะดวกปากว่าเป็นชาติเลือดร้อนแต่ในทางปฏิบัติกลับแสดงออกอย่างเลือดอุ่นอดทนอดกลั้นและพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแม้ถูกยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่าความสุขุมนี้เองกลับถูกนำไปตีความใหม่ให้กลายเป็นความผิดเป็นข้อครหาที่ถูกหยิบใช้ทุกครั้งเมื่อฝ่ายต้องการสร้างเรื่องเล่าต่อหน้ามหาอำนาจที่น่าพิจารณายิ่งกว่าคือการกล่าวอ้างศีลธรรมและความถูกต้องในวันนี้มาจากผู้ที่อดีตยังเปื้อนเลือดของพี่น้องร่วมชาติของตนเองผู้นำซึ่งเคยมีส่วนพัวพันกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์นับล้านก่อนจะก้าวขึ้นสู่อำนาจและสวมบทผู้ถูกกระทำอย่างสง่างามในเวทีโลกประวัติศาสตร์จึงไม่ได้ตั้งคำถามว่าใครพูดเสียงดังที่สุดหากแต่ถามว่าใครพูดความจริงและใครพูดเพื่อกลบอดีตของตนเองและเมื่อเอกสารลับจากปีพศ2484ยังสะท้อนรูปแบบความคิดเช่นเดียวกับที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันก็ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยนั้นไม่ใช่การถูกรังแกหากแต่เป็นนิสัยในการกล่าวโทษผู้อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงการมองเงาของตนเองในกระจกประวัติศาสตร์และเพจบิ๊กเกรียนก็ได้ทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าขอบคุณบทความและภาพจากคุณสราวุฒิวรพัฒน์ทวีโชติเมื่อพอเราลองไล่เส้นเวลาเล่นๆดูนะครับก็จะเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คำกล่าวหาของเขมรที่บอกว่าไทยเป็นชาติเลือดร้อนแต่มันอยู่ที่รูปแบบความคิดและวิธีการเอาตัวรอดของรัฐกัมพูชาและพวกชนชั้นนำเขมรต่างหากครับที่วนซ้ำเหมือนร่องล้อเกวียนเก่าๆต่อให้เปลี่ยนเป็นศตวรรษเป็นพันๆปีเปลี่ยนผู้นำผู้ปกครองเปลี่ยนเวทีโลกฉากของเขมรมันก็ยังจัดวางอยู่แบบเดิมนี่แหละครับตั้งแต่ยุคที่ยังอยู่ใต้ฝ่าเท้าของฝรั่งเศสชนชั้นนำเขมรก็เลือกเล่นบทผู้ถูกคุกคามต่อหน้ามหาอำนาจใช้ภาษาแห่งศีลธรรมความสงบและความเป็นเหยื่อเอามาเป็นเกราะกำบังทางการเมืองแต่ว่าในสนามจริงกลับไม่เคยเลิกใช้การยั่วยุการบิดเบือนหรือการดึงคนอื่นเข้ามาแบกรับผลประโยชน์ความขัดแย้งแทนตนเองนี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือยุทธศาสตร์การเมืองแบบพึ่งพาเจ้าใหญ่และโยนความผิดให้เพื่อนบ้านพอข้ามมาหลังจากที่เขมรได้เอกราชนะครับรูปแบบเดิมในเขมรมันก็ไม่ได้หายไปหรอกอาจจะเปลี่ยนแค่รูปภายนอกเท่านั้นแต่แก่นสันดานเดิมก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมอย่างเช่นสร้างเรื่องเล่าว่าตนเนี่ยคือผู้ถูกรังแกปิดบังความรุนแรงที่ตนเองก่อและใช้เสียงดังบนเวทีโลกเพื่อกลบเสียงคร่ำครวญของคนในประเทศตัวเองและยังมีอื่นๆอีกครับหากคุณผู้ชมอยากสามารถนึกได้คิดได้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับจุดดำที่สุดในบริษัทกัมพูชาก็ไม่ได้มาจากไทยไม่ได้มาจากเพื่อนบ้านที่ไหนทั้งนั้นแต่มันเกิดจากการเข็นฆ่ากันเองอย่างเป็นระบบจนแผ่นดินแทบกลายเป็นสุสานหมู่พวกผู้นำแล้วก็กลุ่มอำนาจที่รอดชีวิตจากยุคนั้นหลายคนไม่ได้ผ่านกระบวนการชำระอดีตอย่างแท้จริงก็แค่เปลี่ยนบทจากผู้กระทำมาเป็นผู้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องศีลธรรมในเวทีนานาชาติเอกสารที่มีการอ้างว่าเป็นเอกสารลับเมื่อ84ปีก่อนนะครับที่ว่ามานี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่กระดาษเก่าๆเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับแต่มันเป็นกระจกเงาและเป็นเงาสะท้อนที่ว่าวิธีคิดแบบกล่าวโทษผู้อื่นเพื่อไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองยังไม่เคยถูกทิ้งไปไหนจากเขมรเลยในภาพปัจจุบันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเราจึงเห็นภาพเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อเกิดปัญหาภายในก็ชี้นิ้วออกนอกประเทศเมื่อสถานการณ์ตึงเครียดก็รีบสวมบทเหยื่อเมื่อถูกตั้งคำถามก็ยกคำว่าสันติภาพมาบังหน้าแต่เขมรไม่เคยมองกลับมาที่การกระทำของตนเองอย่างตรงไปตรงมาประวัติศาสตร์นะครับมันไม่ได้ใจร้ายหรือใจดีเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันซื่อสัตย์ของมันเองด้วยมันจำได้ว่าใครใช้ความสงบเป็นเครื่องมือใครใช้ศีลธรรมเป็นฉากบังและใครไม่เคยกล้าส่องกระจกดูเงาของตนเองจริงๆดังนั้นเมื่อวันนี้มีการกล่าวหาไทยด้วยถ้อยคำเดิมๆที่ใช้มาแล้วตั้งแต่ยุคอาณานิคมคำถามมันจึงไม่ใช่ว่าใครเลือดร้อนแต่มันคือใครกันแน่ที่มันไม่เคยเติบโตพอที่จะรับผิดชอบต่ออดีตและปัจจุบันของตนเองแน่นอนครับว่าเวลามันก็เดินหน้ากันต่อไปครับแต่ถ้าความคิดยังวนอยู่ที่เดิมสุดท้ายแล้วประวัติศาสตร์ก็จะเขียนชื่อเขมรเหล่านั้นเอาไว้ไม่ใช่ในฐานะผู้รักสันตินะครับแต่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญการโทษคนอื่นเพื่อหนีความจริงของตัวเองมากกว่าแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปีท็อปนิว เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ สมัครสมาชิกท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและเมมเบอร์การ์ดพร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้าท็อปนิวส่วนลด 10% ทัวร์กับท็อปนิวลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล และวอเชอร์ทัวร์ 120 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line แอดท็อปช้อปปิ้งพิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อเมมเบอร์ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%